เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาแก้มไมค์ครับมินิเกมนะครับมินิเกมเม็ดบอลนะครับมินิเกมนั่นเองครับก็ดูเลยครับจะมีห้องให้เราเล่นหรือเปล่าดูก่อนดูก่อนนะครับว่าอันนี้มันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเราคูครับอันนี้เก็ตทองครับเก็ตกุดแล้วจุดกดทองเองครับนี่เด็กครับเบส3 2 1ติ้งดอง what the heck โอ้เพื่อมันมาให้เราเลยไม่มีดาบด้วยเหรออ๋อเขามีดาบให้เราด้วยเก็บเหล็กก่อนเก็บเหล็กแลกบล็อกผสมเกียงนะครับไม่รู้มันได้มาแล้วมันแลกไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้เราอยู่สีม่วงนะครับมึงทำอะไรของมึงเพื่อนอะไรวะเนี่ยอ้าวชิบหายไม่มีอะไรwhat the fuck คือบอกว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับเบสบอลสกายวอลเนี่ยเล่นไม่เก่งเลยจริงๆบอกตรงเรามาคุมเพื่อนอดนะเว้ยไม่ต้องนายตรงกลางอยู่ตรงไหนให้นายคือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนายเล่นอะไรกินขนมนะกินขนมก็มาเลยวัดถ้าไม่เสียงเข้าต้องขออภัยนะครับคือน้องชายผมเองแอปไอโดมดูก่อนมีห้องมันน่าเล่นมากนะครับมันมีน่าเล่นแต่มันยังไม่เปิดไอ้สติงอะไรจะเปิดแล้วเข้าเอาไม่ได้เหรอมันรับ VIP เหรออะไรเนี่ยเอาเลยเอาอันเดียวขอสีแดง2 อันผมไม่มีกูก็ไม่มีอันเดียวก็ได้ยังไม่ได้กินเลยสักสีเนี่ยขนมขนมอะไรแล้วอ่ะ
อืมอืมอ๋อเข้าว่าเข้าว่าใช่ what the fuck ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยวะฮะขอคืนแป๊บไม่ให้เล่นอ่ะอืมนี่คืออะไรวะเวลาเข้าได้เอ้าดูนะครับว่าเขาได้แบบเอ้ยเต็มเซิร์ฟเลยเหรอไม่ก็เป็นไหมครับ1.1.3นะครับอืมนี่ survival game so different survival mode ไป survival mode ไหมเอาไหมอ่ะไป what the fuck ค้าง what เออไม่ค้างแล้วนิ้วที่9นะครับนี่มันเป็นวันเข้าพรรษานะครับมาเลยนะเข้ามาแล้วอ๋ออ๋อเซิร์ฟนี้นี่เองไอพีก็ตามนี้นะครับตับคลิปแล้วก็ดูได้นะครับร้อนเข้ามาแล้วเห็นไหมเนี่ยไหนวะนี่มาเข้าได้เว้ยอ๋อมันหักขึ้นเกมหมอดูได้แต่ว่าเสกของไม่ได้นั่นเองครับกลับล็อบบี้ดีกว่า L O B B Y ล็อบบี้อ้าวเอาอะไรอยู่เนี่ยอ๋อมันดูแมปก่อนดูแมปก่อนดูแมปหาอะไรเขาเล่นกันไปแล้วนะ What the fuck อ่าแล้วกันนะครับ1 นาทีครึ่งนั่นเองนะครับโอ้ยเกิดดีลงฉันดีทางนิวซีแลนด์ดี